คุกก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรสำหรับแนวร่วมม็อบ3นิ้วอย่างขนุนศิรภพนักศึกษาปริญญาโทวัย23 ปีเพราะคู่หูที่ก่อคดีวันเดียวกันอย่างจัสตินชูเกียรติหนีป่าราบไปต่างประเทศนานแล้วล่าสุดทนายความเข้าเยี่ยมศิรภพที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเป็นครั้งแรกหลังศาลอาญากรุงเทพใต้พิพากษาคดีมาตรา112กรณีการปราศัยในการชุมนุม18 พฤศจิกาไปราษฎรประสงค์โดยศาลสั่งจำคุก3 ปีก่อนลดเหลือ2 ปีโดยไม่รอลงอาญาและไม่อนุญาตให้ประกันตัวระหว่างอุทธรณ์ทนายความถามศิรภพประโยคแรกว่าเป็นอย่างไรบ้างศิรภพตอบว่าเครียดและปกติเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วพอต้องเข้ามาอยู่ในเรือนจำที่ค่อนข้างแออัดทำให้เป็นผื่นตามตัวบางครั้งก็มีอาการหายใจไม่ค่อยออกตอนแรกผมยังไม่ได้ตัดผมบอกกับทางเรือนจำว่าให้รอก่อน3 วันแต่พอ3 วันไม่มีข่าวเรื่องประกันผมก็รู้แล้วว่าไม่ได้ออกเลยให้พี่เขามาช่วยตัดผมกินข้าวไม่ค่อยได้อยู่มา5 วันกินข้าวได้3 มื้อเองส่วนใหญ่ผมกินน้ำข้าวน้ำที่ซื้อเข้ามาให้ผมก็แจกคนในห้องนอนวันหนึ่งได้แค่ไม่กี่ชั่วโมงรู้สึกแย่พอผ่านไปวันที่3ไม่ได้ออกพี่ๆในห้องก็ช่วยปลอบในห้องขังที่ผมอยู่มีกัน18 คนทุกคนก็ดีกับผมมีพี่คนหนึ่งและฝรั่งอีกคนที่คุยกับผมบ่อยถ้าจะมีอะไรที่เป็นข้อดีสักอย่างในนี้ก็คือมีเพื่อนฝรั่งที่ทำให้ได้ฝึกภาษาอังกฤษผมยังไม่ได้เจอใครในนี้มีพี่เกศโสพลฝากของมาให้มีคนส่งข่าวว่าพี่เกศและพี่อานนท์รู้แล้วว่าผมอยู่ในนี้แต่ผมยังไม่ได้เจอเพราะต้องกักตัวและไม่รู้ว่าจะได้อยู่แดนเดียวกันหรือเปล่าหลังศาลอาญากรุงเทพใต้พิพากษาว่าศิรภพมีความผิดในมาตรา112ลงโทษจำคุก2 ปีและส่งเรื่องการประกันตัวให้ศาลอุทธรณ์พิจารณาศาลอุทธรณ์มีคำสั่งพิเคราะห์ความหนักเบาแห่งข้อหาและพฤติการแห่งคดีแล้วข้อหามีอัตราโทษสูงลักษณะการกระทำผิดของจำเลยที่1นำมาซึ่งความเสื่อมเสียสู่สถาบันพระมหากษัตริย์กระทบกระเทือนจิตใจของประชาชนศาลชั้นต้นพิพากษาลงโทษจำคุก2 ปีหากอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวมีเหตุอันควรเชื่อว่าจำเลยจะหลบหนีจึงไม่อนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวจำเลยในระหว่างอุทธรณ์ให้ยกคำร้องหลังทนายอ่านข้อความนี้ให้ศิรภพฟังศิรภพบอกว่าโอเคงั้นขอยื่นติด EM อยู่ในบ้าน24 ชั่วโมงห้ามออกนอกประเทศก็ได้ให้ผมไปรายงานตัวบำเพ็ญประโยชน์อะไรก็ได้ผมยอมหมดยื่นให้สุดผมไม่อยากอยู่ที่นี่ไม่มีคนรู้จักมันไม่สมเหตุสมผลทนายได้อธิบายสถานการณ์ว่าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาไม่มีคดี112ที่ศูนย์ทนายให้ความช่วยเหลือที่ส่งศาลศูนย์พิจารณาคำร้องประกันแล้วได้ประกันเลยศิรภพเข้าใจแต่ก็ยังคุยกันเรื่องการยื่นขอประกันอีกครั้งทนายอ่านจดหมายจากเพื่อนๆให้ศิรภพฟังศิรภพยังถามถึงความเคลื่อนไหวด้านนอกถามถึงการอดอาหารของตะวันความคืบหน้าคดีของคนอื่นฝากข้อความถึงครอบครัวและคนรักศิรภพอยากได้รับจดหมายทางโดมิเมลแต่ต้องรอพ้นเวลากักตัวก่อนและสิ่งที่อยากสื่อสารต่อสาธารณะศิรภพบอกเพียงสั้นๆว่าผมอยากเรียนต่อจนถึงปัจจุบันศิรภพถูกคุมขังระหว่างอุทธรณ์มาแล้ว7 วันสำหรับเหตุการณ์ที่ทำให้ศิรภพถูกดำเนินคดีเกิดขึ้นเมื่อวันที่18 พฤศจิกายนปี63ศิรภพและชูเกียรติได้เข้าร่วมการชุมนุมที่บริเวณแยกราชประสงค์ก่อนมีการเดินขบวนไปยังหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติการชุมนุมดังกล่าวจัดขึ้นภายหลังเจ้าหน้าที่เข้าสลายการชุมนุมของกลุ่มราษฎรที่จะไปชุมนุมที่หน้ารัฐสภาในวันที่17 พฤศจิกายนปี63ในการชุมนุมดังกล่าวผู้ชุมนุมผลัดเปลี่ยนกันขึ้นปราศัยบนรถบรรทุกติดเครื่องขยายเสียงระหว่างการเคลื่อนขบวนโดยศิรภพได้กล่าวถึงบทบาทของกษัตริย์ที่มีต่อระบอบประชาธิปไตยของไทยบทบาทที่เกี่ยวข้องกับการเมืองการโอนย้ายกองทัพเป็นของส่วนพระองค์สถานะของประชาชนที่สัมพันธ์กับสถาบันกษัตริย์เมื่อวันที่6 พฤษภาคม64ศิรภพและชูเกียรติได้ถูกพนักงานอัยการสั่งฟ้องทั้งสิ้น3 ข้อกล่าวหาได้แก่ประมวลกฎหมายอาญามาตรา112ฝ่าฝืนพรบชุมนุมสาธารณะ2558และพรกฉุกเฉินภาพรวมการสืบพยานศิรภพให้การปฏิเสธข้อหา112โดยระบุว่าปราศัยเกี่ยวกับบทบาทของกษัตริย์ในระบอบประชาธิปไตยและสมบูรณาญาสิทธิราชย์ตามความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมาไม่ได้มีเจตนามุ่งร้ายและให้ความเคารพต่อสถาบันกษัตริย์เฉกเช่นบุคคลทั่วไปมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ